ดูดพิษงูด้วยปากมันก็มีแต่ในละครน้ำเน่าเท่านั้นแหละพูดอะไรมาแต่ละคำประหลาดไม่ดูตัวเองเลยนะ นี่มันเสียงอะไรกันรักครับ แล้ววันนี้เราจะมารีแอคไฮไลท์ของ EP 1 กันนะครับครับผมเปิดมาโอ้โหหน้าหล่อเชียว นี่อะไรล่ะ โอ้โห แบด ใคร แอมบาส วะเนี่ เดอย ร์อาร์เซนี่ โอ้โหโซคิวขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว นั่นน่ะสิ ดีเลยรันเปลี่ยนโพสให้หน่อยถางตามมาหน่อย1 2 3 4โอเครันรอบนี้อยากให้ชิมของฟิลตามกินเลยตามทามิ่งนะ1 2 3โอเค3 ช็อตโอเคอ่ะเซนที่น่าจะอยู่แล้วเปลี่ยนรีเฟกให้ผมหน่อยเป็นซอฟต์บ็อกซ์ผมครับ โปรเฟชชั่นอลเป็นไงบ้างพี่รันหล่อบ้างเนี่ย ไม่เชื่อใจฝีมือพี่แล้วเหรอมาดูเองมา ระดับพี่พีทถ่ายอย่างนี้ก็หล่ออยู่แล้ว เอาเลยเฮ้ยตะวันมาแล้ว เอางานมาให้อภูมิครับในแบบสุดฮอตไม่รับหน่อยเหรอ ไม่อยากคุยอ่ะรำคาญเรื่องเดิม ถ้าไม่ชอบเขาไม่บอกตะวันตรงๆอะเสียเวลาทั้งคู่นะ ไม่อยากคุยแล้วอ่ะเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า งานเลี้ยงปิดกองคืนนี้ยังไงพี่ไปเปล่า ไม่อะขอนอนอยู่บ้านดีกว่า รันก็รู้ว่าพี่ไม่ชอบงานแบบนี้ อีกอย่าง นี่ก็แค่ฟรีแลนซ์ไม่ได้สนิทกับใครอะ ก็เป็นกับรันนี่ไง ไม่เหมือนกันนะงานเลี้ยงปิดกองก็เรื่องนึง แต่นี่จะไม่ไปงานเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ของอาร์เซนี่เลยเหรอ นี่แบรนด์แอมบาสเดอร์ แบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ พร้อมจุดกระแสเหนือชั้น งั้นเดี๋ยวรันไปเปลี่ยนชุดแป๊บ เขตกันเลยกูหาแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เกียรลี โอ้โหพ่อ ผิวแดงซะด้วยประเด็น มันช่างสุขุมเหลือเกิน พี่โบท ตอนนั้นตอนถ่ายเนี่ยฮามากพี่โบ๊ทอะ พี่โบทคือกูไม่เข้าใจ มึงอาบน้ำบ้าอะไรเนี่ยมึงต้องมีน้ำรอบๆอีกชั้นหนึ่งวะ แล้วนี่คือฟิลจอห์นวิก ช่างผมส่วนตัว เดี๋ยวแต่สิ่งที่ไม่น่าให้อภัยที่สุด ก็คือความผิดพลาดน้ำหอมกลิ่นใหม่จาก Spring Collection วันเลิศน่าจะหยิบสลับจากที่ทีมเตรียมไว้ให้บอสลอง ต้องขอโทษด้วยนะครับ ออกไปแล้ว โห คนเดินออกมาจากห้องน้ำเยอะจังวะ บัตเลอร์ งานเลี้ยง for collection คืนนี้ จะเริ่มตอน2 ทุ่มนะครับ ตามซีเควนซ์งานบอสจะต้องขึ้นไปกล่าว นายก็รู้ว่าฉันจะไม่ทำอะไรแบบนั้น โม
อย่าทำเป็นไม่รู้ ว่าเพราะอะไรเธอถึงต้องไปงานเลี้ยงในคืนนี้ ทั้งที่คนอย่างฉัน เกลียดแสนเกลียดและอึดอัดจนแทบบ้า เวลาที่ต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ที่เข้ามาเพื่อแค่หวังผลประโยชน์จากอำนาจของฉัน ทางนั้นแจ้งมาว่าคุณอลันอยู่ในงานแล้วนะครับ นี่สิสิ่งที่ฉันอยากได้ยิน จบไปแล้วไฮไลท์แรก เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ อยากดูต่อเลยอะ โอ้อยากดูต่อเลยอ่ะวิไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือมัน คือผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบคือตัวเราเองก็เพิ่งเคยดูครั้งแรกเนาะก็เราก็ยังไม่รู้ว่าพอมันแบบตัดต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ชอบนะ ผมว่ามันแสดงให้เห็นถึงแบบคอนทราสต์ของ2ชีวิตตัวละครได้ดีมากๆเลย ใช่ใช่ ว่าคนหนึงแบบใช้ชีวิตธรรมดาเป็นตากล้องอะไรอย่างเงี้ยกับอีกคนหนึ่งที่แบบชีวิตมีแต่ความเวอร์วัง แต่นี้คือแบบเหมือนแค่น้ำจิ้มคุณทีนะ น้ำจิ้มคุณที ว่าแบบมันยังไม่ได้พ่นบทอะไรขนาดนั้น อันนี้เกิดหลอกมากเลย อันนี้เกิน จริงๆเทเลอร์อะทางผู้กำกับอะค่อนข้างที่จะกักมากเลยเพราะด้วยความที่ ใช่ อยากให้ทุกคนมาแบบมาลุ้นหรือว่ามาสนุกกับในเรื่องราวจริง ๆ เลยใช่ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันต่อ มาอันนี้แหละ เอาละเตรียมละ ซีนหลังจาก หน้ากูอ้วนจัง เลือดเลยเหรอ ช่วงนั้นเรายมทะเลมาก มือเจ็บแบบนั้นคงเปิดเองไม่ไหวหรอกชอบรีแอคพีทมากขอบคุณครับนั่นคือผลของการยุ่งไม่เข้าเรื่อง ถ้าเจ็บก็ร้องออกมา จะพยายามเข้มแข็งไปเพื่ออะไรที่ทำอยู่มันไม่ได้ทำให้ฉันอยากจะชื่นชมเธอมากขึ้นเลยนะแล้วเรียกพีทแบบ ก็ไม่ได้เจ็บ จะร้องทำไมอะ ดูว่าสีเนี้ยเล่นโคตรยากเลย โคตรยากจริง มันแบบคือกูไม่รู้ว่ากูควรจะกลัวหรือกูควรจะคิดว่ากูต้องไม่กลัวคนเนี้ย และสิ่งที่สำคัญเลยคุณทีเวลาพูดอะไรพวกเนี้ยมันต้องจำให้ได้เป๊ะๆเพราะว่าเราไม่สามารถแบบลมหายใจพลิกคำพูดได้อะจะทำให้ความเจ็บปวดที่เธอเผชิญอยู่ทุเลาลงดูละครมากไปปะวะนี่ถ้าไม่โดนงูกัดไม่ก้มลงไปดูดพิษเลยเหรอ เรฟเฟรนซ์ ผมขอโทษนะที่ขัดคุณในห้องน้ำอะแต่ว่านั่นมันน้องชายผมอะแล้วดูยังไงก็รู้ว่าเขาไม่ได้เต็มใจ คุณปล่อยรันไปเถอะนะแต่คุณจะรู้ไว้นะ คนอย่างฉัน ไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้เธอทำอะไร เปล่าครับ แค่ตกใจประโยค หมายความว่ายังไง ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเอาประโยคนี้มาใช้ในชีวิตจริงอะมันเอาแต่ใจแล้วเผด็จการนะคุณเธอกำลังต่อว่าฉันงั้นเหรอ กูดูเริ่มตายกับประเทศเลย จะโดนขยี้ขึ้นแหละรีแอคพีทนายแบบคนนั้นได้บอกหรือเปล่าว่าอยากได้เงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ คุณมีสติหน่อยคุณ คุณใช้เงินซื้ออะไรไม่ได้หรอก เธอคงจะจินตนาการไม่ออกหรอกว่าฉันมีเงินมากขนาดไหน และรู้ได้ว่าเงินของฉันซื้อได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้หน้าพีทแบบมึงเป็นไร เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า ทำไมผมคุณหน้าคุณจังอะ ก็น่าถอยออกไปด้วยครับ เฮ้ย หนีไปพี่โมกวิธีการให้ท่าของเธอห่วยมากจำมาจากในละครเลยไง
ธีรกิจเคียนลีคุณเป็นเจ้าของอาร์เซนี่นี่ อยากโทรเรียกให้นายแบบคนนั้นวิ่งกลับมาฉันหรือยังล่ะ ยิ่งคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณยิ่งไม่ควรทำตัวแบบนี้อลันเป็นถึงแบรนด์แอมบาสเดอร์ของคุณด้วยซ้ำคุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้ เธอกำลังสั่งสอนฉันคือผมขอโทษนะ ดนตรีมันคอสเตอร์มันเทียบมากอะ สั่งสอนฉัน เอาให้สาแก่ใจเธอ ผมสาผมพอใจแล้วครับ ขอตัวนะฮะ เอสคือดูชินมากอะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ดูดพิษงูด้วยปากก็มีแต่ละครน้ำเน่าเท่านั้นแหละ พูดอะไรออกมาแต่ละคำมันลา บุคคลที่รู้ว่านายตัวเองไม่ปกติแต่กูพูดอะไรไม่ได้ เป็นซีนที่ผมชอบมากอะนะ เพราะว่าจำได้ว่าเราใช้เวลาถ่ายซีนนี้น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมง เพราะว่าเป็นซีนแบบเปิดตัวของคุณทีที่เจอกับพีทที่แบบมีบทสนทนาครั้งแรกจริงจังก็ยากอยู่พอสมควรนะเพราะว่าด้วยความที่เขาต้องพูดแบบในมุมคุณทีต้องพูดแบบนี้เป๊ะๆอะมันไม่สามารถพลิกคำพูดได้จริงดูดพิษงูด้วยปากมันก็มีแต่ในละครน้ำเน่าเท่านั้นแหละพูดอะไรออกมาแต่ละคำประหลาดนี่ไม่ดูตัวเองเลยนะ แต่ผมชอบจังหวะนะจังหวะการตัดต่อเลยแบบว่าจังหวะที่แบบชึบฉับชึบฉับชึบฉับมันดู จริง ตอบโต้กันดีอันนี้เป็นพีชพลับ คุณบอนนี่ซีนแรกโหคัดดี8 นาที 9 นาทีเลยเหรอ นั่งดีๆหน่อยสิครับตรงแล้วนะ ค่ะพ่อ ทำไมเมื่อกี้พี่พีพูดถึงบริษัทพับอะหรือว่าสนใจมาเป็นตากล้องประจำให้แล้ว ครับ เคยเจอเจ้าของบริษัทพลับไหม เจ้าของ คุณเพียเหรอ ปกติเขามาก็ขึ้นไปชั้นบนสุดตลอด ไม่เข้ามาชั้นอื่นหรอก ถ้าไม่ใช่ผู้ตำแหน่งสูงๆที่อยู่ชั้นเดียวกับเขา ก็ไม่ค่อยได้เจอหรอก แล้วพี่พีทถามทำไมเหรอ พอดีเจอเขาในงานเลี้ยงอะ แล้วได้คุยกันปะ ดีแล้ว เขาเมากันว่า แค่เดินเฉียดยังเสียวสันหลังว่าบห่างได้ห่างเลยนะพี่พีทเคยมีคนโดนด่า จนร้องไห้ไม่ออกจากห้องคุณทีไปหา HR แจ้งลาออกทันทีเลยด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ เขาลืมมาว่า นี่ถ่ายคิวแรก บริษัทน้ำหอมอะเปิดแค่บังหน้าและก็ฟอกเงินนี่แหละ ธุรกิจจริง ๆ ของอาร์เซนี่เป็นธุรกิจสีเทา แล้วก็มีเครือข่ายอยู่ต่างประเทศ I am here as arsenic not anyone's son not anyone's proxy Then act like it. Didn't your daddy tell you? I am not here to buy stupid perfumes. แล้วเขาก็เมาส์กันว่า บางวันแขนเสื้อคุณทีก็เปื้อนเลือด ดาอยากจะเป็นคนไปเองค่ะ อย่าคิดนะว่าเธอชนะฉัน
ที่ผ่านมา ฉันผิดเอง ที่มองไม่เห็นความจริง แล้วตอนนี้คุณเห็นอะไรคะ ตอนนี้ฉันเห็นแค่เธอ คนที่ฉันจะรักตลอดไป จบบริบูรณ์ มีจริงด้วย ครับบอส สั่งให้ทางสถานีรีรันเราแค่แรงรับต่อได้เลยนะพรามไทม์เหมือนเดิม ได้ครับบอส และเรื่องที่สั่งเรียบร้อยดีใช่ไหม เนี่ย คุณทีต้องสั่งให้รีรันบนสเตชันนะคุณทีไม่รู้จักไอฉีอีอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้รู้จักแล้ว ไม่ดูย้อนหลังอ่ะ แฟ้มประวัติโดยละเอียดครับ นั่นอะไร ประวัติคนพีชรัตน์ครับ ผมเตรียมมาเผื่อ แต่ว่าถ้าบอสไม่ ทำไมประวัติครอบครัวถึงมีแค่นี้ คุณพีชรัตน์มีน้องสาวคนเดียวครับ คือคุณพนัชกร เป็นพนักงานประจำอยู่ที่อาร์เซนีฝ่ายกราฟิกครับ เอาแล้วรัชกรจะโดนอะไรไหม จองร้านอาหารให้ฉันหน่อย เอาที่คิดว่าพาไปครั้งแรกแล้วจะประทับใจ แต่จากตารางงานวันนี้ คุณอารามีถ่ายงานทั้งวันเลยนะครับ ผมเกรงว่า ฉันเปิดพูดชื่ออลังไว้นายได้ยินงั้นเหรอ โมก พนัชรัศกร โดนเล่นเสียแล้ว วางพัสดุไว้หน้าบ้านเลยครับ งานเข้าเลยพีทแกล้งรับแกล้งรับ เขาลือกันว่า ใครทำให้คุณทีไม่พอใจ ถ้าไม่หายตัวไปเฉยๆ ก็จะโดนฆ่าตาย สวัสดีครับ ไม่ใช่ว่าแต่งตัวเกียรทีครับ แต่งตัวคุณทีต้องการทานอาหารกลางวันกับคุณนะครับ ฮะ แย่มาก ฉันให้เวลา 15 นาที คุณทีเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ คนบ้าอะไรเดินไปหน้าบ้านคน แล้วอยู่บอกว่าผมจะทานข้าวกับคุณ ผมให้เวลาคุณ 15 นาทีแต่งตัว อ๋อ คีย์เวิร์ดคือคนบ้าเลยใช่ไหม เชิญขึ้นรถครับ ไหนวะเนี่ย สวัสดีครับ เอ๊ะ จริง ๆ แล้วคันข้างหลังยังมีที่เหลืออยู่ไหมอะ
ไม่น่าถามหรอก ไม่น่าถามเนาะ จบแล้ว เฮ้ย สนุกอยู่นะ มันเข้มข้นเหมือนกันนะเนี่ย เข้มข้นเหมือนกัน ใช่ อันนี้รู้ ทีหนึ่งด้วยนะทำไม ทีหนึ่ง ป้ายทะเบียนคุณทีมผิดกฎหมายอะมันมีมันมีสลักปะ ครูเกียวเงิน ได้ จาก เหรอ ตำรวจ จริงแล้วมีได้เหรอรวยจังเลยนะครับคุณที ผมให้คนเอารถคุณพีชมาส่งให้ที่บ้านแล้วนะครับ ขับเบลลี่ซะด้วย นี่อันนี้จำไม่ผิดคือไปทำมือเจ็บแต่ไม่ขอโทษ อ๋อ อันนี้คือ อันนี้ ฉากเด็ดฉากเด็ด ฉากเด็ด ไปโรงพยาบาล ไปทำไม ก็มือเธอมีแผล ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าเธอนั่งเงียบตลอดทางนะ ผมเงียบเพราะไม่อยากพูด ไม่ได้เจ็บ เกี่ยวกับลงรถยังหาเลย แค่ร้อนหล่นแบบ ไม่เป็นไรทำไมไม่พูด อารมณ์ไม่ดี เธอโกรธฉันจนจะเจ็บเหรอ ก็ใช่ไง ผมเห็นว่าคุณยังไม่ได้กินอะไร ก็เลยย่างเนื้อให้แล้วคุณทำไง ปัดมือผมเนี่ยนะ คุณคิดว่าผมจะฆ่าคุณเหรอ ถ้าคุณไม่ไว้ใจกันขนาดเนี้ย คุณชวนผมกินข้าวทำไม พี่เชื่อแล้ว ผมจะไปทำอะไรคุณได้ครับ แค่คุณและคนของคุณมาหน้าบ้านผมแล้วพกปืนแบบเนี้ยผมก็กลัวจะตายอยู่แล้ว เธอกลัวเหรอ กลัว ผมโตมากับกล้องนะคุณ ไม่ได้เป็นมาเฟียแบบคุณโตมากับปืน แต่ฉันไม่มีทางใช้มันยิงเธอ อันนี้ผมควรจะดีใจหรือขอบคุณคุณไหม โคตรหลอกคนเลยแหละ ถ้าแผลเธอหายเจ็บ เธอจะหายโกรธไหม ไม่รู้เดี๋ยวก่อน นี่เธอโกรธฉันคงไหนเนี่ยฉันต้อง ขุม ทำ ไหน ไงเราสองคนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เวลา ผมสามย่าง คนอื่น สี่ เจ็บคุณทำไงอ่ะ จะให้ฉันเอามือไปจี้เตา จะได้เจ็บเหมือนเธอเหรอ หรือว่าเธออยากได้โรงพยาบาล หรือว่าหมอประจำตัวไหม หรือว่า ไม่ใช่แบบนั้น แล้วอะไรล่ะ ได้โปรดเธอสวรรค์ได้โปรดเอาความเจ็บปวดทั้งหมดของเธอมาลงที่ผมแต่เพียงผู้เดียว คือเป็นหน้ามึงด้วย เฮ้ยคุณ ได้โปรดเธอสวรรค์ ได้โปรดเอาความเจ็บปวดทั้งหมดของเธอ มาลงที่ผมแต่เพียงผู้เดียว คนบ้า ดูได้ มีสติหน่อยคุณที เอ้ยดีเรคเตอร์คัทมา ถ้าคุณเข้าใกล้ฉันมากกว่านี้อีกนิดคุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉันดังเป็นชื่อคุณ หัวใจที่ไหนจะเป็นชื่อคนใช่ไหมครับบอส
นั่นมันเสียงอะไรกัน น่าโคตรเพ้อฝัน เฮ้ย สนุกนะ มันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่ได้แบบขำจากอะแต่มันมันดูแล้วมันยิ้มไปอะ มันดูแล้วผมรู้สึกว่ามันฟีลกู๊ด ใช่ เพราะว่าในช่วงที่เราถ่ายทำเราก็เดาไม่ออกหรอกว่าพอมันออกมามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอมันดู ใช่ ก็รู้สึกแบบหายเหนื่อยมากเหมือนกัน จริงครับผม คิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะ ธีรกิจเคียนลีน่าจะเป็นชื่อที่เข้าปากทุกคน นั่นมันเสียงอะไรกัน อะไรนะ คุณถา พี่ถาพี่ถาพี่ถารักครับ ได้ความสุข ได้ความสุข ได้ความสุขกัน ใช่ จริงๆจริง ผมรู้สึกว่าในช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ ๆครับผม ก็น่าจะเป็นซีรีส์ฟิลกู๊ดอีกเรื่องละกันที่ผมรู้สึกว่าใครๆก็ดูได้ เอาไปคลายเครียด ก็ไปใครเครียดคือดูแล้วก็ปล่อยจอยอย่าคิดอะไรเยอะ ครับผม เอาอันนี้ไปเยียวยาใจด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมมีสติหน่อยคุณทีก็ไปรับชมอันคัดได้บนไอชีนะครับ ครับผมทุกวันเสาร์นะครับเวลา 20:30 ทางจิมM25 นะครับผมและอันคัดบนไอชี ครับผม ครับผม ดังนั้นเจอกันนะครับทุกวันเสาร์นะครับ บ๊ายบาย